สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนวิธีการเย็บหน้ากากทรง 3D พร้อมกับสายที่สามารถปรับขนาดและคล้องคอได้นะคะในวันนี้เนี่ยจะใส่ตัวใยโพลีเอสเตอร์อัดแผ่นเข้าไปด้วยเพื่อทำให้ทรงหน้ากากเนี่ยมันใส่แล้วมันดูเป็นทรงมันไม่เหี่ยวเนาะชั้นสุดท้ายจะเป็นผ้าสาลูเอาไว้ใส่ตัวไส้กรองนะคะพร้อมแล้วไปรับชมวิธีการเย็บหน้ากากทรง 3D ด้วยกันได้เลยค่ะเริ่มแรกเลยเราจะมาตัดผ้าชิ้นนอกกันก่อนนะคะเอาแพทเทิร์นที่มีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะตัดออกมาแล้วก็วางทับบนผ้าได้เลยเอาเข็มหมุดกลัดค่ะแพทเทิร์นตัวนี้เนี่ยจะเผื่อการเย็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะฉะนั้นตัดได้พอดีเลยค่ะชิ้นต่อไปอันนี้จะเป็นตัวใยโพลีเอสเตอร์อัดแผ่นนะคะขนาด100 กรัมนะคะจะไม่หนาไม่บางจนเกินไปค่ะยังหายใจสะดวกอยู่นะคะตัดเท่ากับตัวแรกเลยนะคะตัดเท่ากับตัวชั้นนอกเลยค่ะต่อไปเป็นผ้าสาลูนะคะตัวชั้นที่3นะคะตัดเท่าแพทเทิร์นอันข้างนอกเหมือนกันค่ะต่อไปจะเป็นชั้นสุดท้ายนะคะที่เอาไว้ใส่ตัวฟิลเตอร์เป็นผ้าสาลูเหมือนกันค่ะตอนนี้อุปกรณ์แล้วก็ครบแล้วนะคะอันนี้ผ้าชั้นนอกนะคะใยโพลีอันนี้ชั้นที่3แล้วก็ชั้นที่4นะคะตัวยางยืดตัวสต็อปเปอร์เราจะใส่ตัวยางยืดกับตัวสต็อปเปอร์เข้าไว้ด้วยกันเลยนะคะผ้ากุนที่ไว้คล้องตัวยางยืดตัดขนาด 1.5 นิ้วนะคะและลวดตรงจมูกค่ะเมื่อตัดผ้าเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาชิ้นแต่ละชิ้นมาประกบกันอันนี้ตัวชิ้นตรงไส้กรองต่อมาชั้นที่3นะคะชั้นที่2ที่เป็นใยโพลีเอสเตอร์อัดแผ่นจะประกบกับผ้าชั้นแรกในด้านที่ถูกนะคะแล้วก็จะทำการเย็บตรงฝั่งด้านบนจมูกก่อนเลยค่ะใครไม่ใช้ตัวใยโพลีเอสเตอร์สามารถใช้ผ้าสาลูแทนได้นะคะเริ่มเย็บได้เลยค่ะเย็บตัวสีขาวทั้งหมดก่อนนะคะรวดเดียวเลยจากนั้นจะเย็บตรงฝั่งของจมูกของตัวชั้นที่1กับชั้นที่2ค่ะเมื่อเย็บขั้นแรกเสร็จเราก็จะมากริบนะคะเพื่อให้เวลาพลิกผ้ามันจะได้เรียบสวยงามนะคะทั้ง2ชิ้นเลยค่ะที่เป็นผ้าสาลูนะคะชั้นที่เป็นตัวใส่ไส้กรองเนี่ยเราก็จะเอามาพับและเย็บเก็บขอบให้สวยงามนะคะจริงๆใช้เตารีดง่ายกว่าแต่ว่าอันนี้ด้วยความขี้เกียจก็จะเอาเล็บกรีดเอาเข็มหมุดกลัดเอาไว้ก็ใช้งานได้แล้วนะคะต่อไปชั้นที่1ชั้นที่2จะเอาด้านถูกประกบเข้าหากันค่ะแล้วก็เย็บตรงกลางเลยนะคะกลัดเอาไว้บางคนโปรแล้วไม่ต้องกลัดก็ได้นะคะหรือบางคนที่ยังไม่เก่งเพิ่งเริ่มหัดเย็บเนี่ยเนาเอาก่อนค่อยเข้าจักรก็ได้ค่ะอันนี้ก็จะตัดกลีบห่างประมาณ1.5 เซนนะคะค่ะถ้าเป็นผ้าปกติไม่ใส่ใยโพลีเนี่ยจะย้ำตรงขอบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะจะเป็นในแบบรูปตัวอย่างนี้นะคะต่อมาผ้าสาลูชั้นที่3นะคะเราจะนำด้านหลังเนี่ยพลิกไปด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็เย็บเลยค่ะเย็บทับเลยนะคะ แล้วเราจะนำลวดนะคะ
ลวดที่ปรับให้ทรงให้เข้าจมูกนะคะกลัดเอาไว้เลยแล้วก็ปรับฝีเข็มเป็นห่างๆหน่อยแล้วก็เย็บมันเข้าไปเลยค่ะเย็บในด้านที่ผิดนะคะพอถึงตรงกลางเราก็เอาเข็มที่เรากลัดเอาไว้ออกแล้วก็ปรับให้มันโค้งตามรูปหน้ากากได้เลยค่ะต่อไปนะคะชั้นที่4นะคะหรือชั้นที่เอาไว้ใส่ไส้กรองนะคะพับไปด้านใดด้านหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เย็บทับเลยค่ะจากนั้นก็เย็บตรงข้างๆให้เรียบร้อยนะคะทั้งสองข้างเลยค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะนำชิ้นที่3และชิ้นที่4มาเย็บประกบกันนะคะเอาด้านจมูกตรงตาเข็มนะคะแล้วก็เอาเข็มกลัดมากลัดให้เข้ากันได้เลยค่ะทำทั้ง2ด้านทั้งทางด้านคางกับทางด้านจมูกนะคะจากนั้นก็เย็บได้เลยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะในชั้นที่3และชั้นที่4มีตัวใส่ฟิลเตอร์และลวดดามจมูกเรียบร้อยทีนี้เราจะมาประกบกันแล้วค่ะระหว่างชั้นที่1ชั้นที่2และชั้นที่3ชั้นที่4นะคะตรงตาเข็บตรงกลางเนี่ยเราก็จะกลัดเข็มหมุดเอาไว้ก่อนเลยกลัดด้านบนก่อนนะคะด้านตรงจมูกก่อนค่ะจากนั้นเราก็จะเอาตัวยางยืดที่ใส่สต็อปเปอร์แล้วนะคะมาวางไว้และเอาเข็มหมุดกลัดไว้ได้เลยค่ะให้เราหันตัวสต็อปเปอร์คว่ำลงนะคะตัวปุ่มกดจะอยู่ด้านบนเวลาพลิกกลับมาพอดีค่ะต่อไปผ้ากุนที่ตัดไว้ 1.5 นิ้วนะคะพับครึ่งหรือเอาเตารีดมารีดได้นะคะแล้วก็คล้องเอาไว้เว้นไว้ประมาณ1 เซนค่ะจากด้านล่างแล้วก็กลัดเอาไว้ได้เลยนะคะทำเหมือนกันทั้ง2ด้านเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำเข็มหมุดมากลัดรอบๆนะคะอย่าลืมเอาตัวเจ้ายางยืดเนี่ยใส่ไว้ข้างในให้หมดนะคะที่สำคัญเลยตรงตาเข็บต้องเท่ากันเนาะแล้วก็อย่าลืมเผื่อที่เอาไว้กลับด้านด้วยนะคะเริ่มเย็บนะคะเริ่มจากด้านคางมาแล้วก็เย็บรอบๆเลยค่ะสำคัญนะคะอย่าลืมเผื่อที่เอาไว้ให้เราพลิกผ้ากลับมาด้วยนะคะประมาณ1 นิ้วครึ่งก็ได้ค่ะจากนั้นก็คลิปรอบๆเลยนะคะเมื่อคลิปรอบๆเสร็จแล้วเราก็มาพลิกกันได้เลยค่ะเมื่อพลิกกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำเข็มหมุดนะคะมากลัดเอาไว้คือจัดให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดเอาไว้ขั้นตอนนี้ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็เอาเข็มหมุดกลัดเอาไว้เนาก่อนแล้วค่อยเข้าจักเย็บผ้าเย็บได้นะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะเย็บรอบๆได้เลยค่ะใครอยากให้เรียบร้อยบางทีผ้าด้านล่างเราเป็นสีขาวนะคะใช้ได้ล่างเป็นสีขาวก็ได้นะคะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะทำใช้เองก็ได้ทำขายก็ดีนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ